วิธีเลี้ยงลูกแมวแรกเกิดเป็นสิ่งที่สำคัญมากโดยเฉพาะถ้าหากคุณไม่เคยเลี้ยงลูกแมวมาก่อนสำหรับลูกแมวแล้วนอกจากการให้อาหารที่ดีต่อสุขภาพและมีคุณภาพสูงรวมถึงการได้รับการดูแลจากสัตวแพทย์เป็นประจำคุณจะต้องเตรียมบ้านสำหรับลูกแมวตัวใหม่และใช้เวลาเล่นกับลูกแมวเพื่อสร้างความผูกพันกับลูกแมวด้วยเข้าใจความต้องการทางโภชนาการของลูกแมวแรกเกิดหากคุณต้องการให้ลูกแมวของคุณเติบโตมีสุขภาพดีและแข็งแรงคุณต้องให้อาหารคุณภาพสูงแก่ลูกแมวลูกแมวควรเริ่มกินอาหารเม็ดตอนอายุประมาณ4สัปดาห์และจะหย่านมและกินอาหารแมวแทนทั้งหมดเมื่ออายุ7หรือ8สัปดาห์อาหารของลูกแมวควรมีสารอาหารเยอะและมีแคลอรี่ค่อนข้างสูงลูกแมวต้องการสารอาหารและแคลอรี่ประมาณ 2-3 เท่าของแมวโตแมวเป็นสัตว์กินเนื้อซึ่งหมายความว่าร่างกายของพวกเขาจะดูดซับสารอาหารจากอาหารที่ทำจากสัตว์ได้ดีที่สุดอาหารของลูกแมวจึงควรเน้นเนื้อสัตว์เป็นหลักลูกแมวต้องการอาหารที่มีไขมันที่ดีต่อสุขภาพจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันจากสัตว์เช่นไขมันไก่และไขมันปลาแซลมอนไขมันให้แหล่งพลังงานที่มีความเข้มข้นตลอดจนช่วยบำรุงผิวหนังและขนควรให้อาหารลูกแมวหลายครั้งต่อวันเพื่อให้พลังงานที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตและพัฒนาอย่างเหมาะสมโดยไม่ทำให้น้ำหนักเกินในแง่ของความต้องการทางโภชนาการเฉพาะของลูกแมวต้องการสารอาหารอย่างน้อย 30% ที่มาจากโปรตีนและอย่างน้อย 20% จากไขมันตัวเลือกโปรตีนที่ดีสำหรับลูกแมวได้แก่สัตว์ปีกเช่นไก่หรือไก่งวงเนื้อสัตว์เช่นเนื้อวัวหรือเนื้อแกะและเนื้อปลาเช่นปลาแซลมอนคุณยังอาจพบเนื้อสัตว์ป่าและโปรตีนพิเศษอื่นๆเช่นเป็ดเนื้อกวางกระต่ายและอื่นๆอีกมากมายไขมันช่วยให้ลูกแมวได้รับแหล่งพลังงานที่เข้มข้นโดยไขมันแต่ละกรัมมี9แคลอรี่เปรียบเทียบกับโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตที่มีอยู่4แคลอรี่ต่อกรัมน้ำมันพืชสามารถให้กรดไขมันโอเมก้า 6 เพื่อรักษาสมดุลของการบริโภคโอเมก้า 3 ของลูกแมวได้แต่โปรดจำไว้ว่าไขมันจากสัตว์มีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าอาหารลูกแมวและอาหารแมวส่วนใหญ่มีส่วนผสมของคาร์โบไฮเดรตที่ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์บางประการแต่ควรให้ความสำคัญกับโปรตีนและไขมันที่สุดคาร์โบไฮเดรตสามารถให้พลังงานและเส้นใยอาหารเช่นเดียวกับวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นแต่ต้องแน่ใจว่าในอาหารของลูกแมวนั้นไม่มีคาร์โบไฮเดรตจากพืชมากเกินไปนอกจากโปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรตแล้วลูกแมวยังต้องการวิตามินและแร่ธาตุในอาหารอีกด้วยอาหารลูกแมวในท้องตลาดส่วนใหญ่มีการเติมสารอาหารเสริมสังเคราะห์เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้รับสารที่เหมาะสมการเลือกสูตรอาหารสำหรับลูกแมวโดยเฉพาะคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในการเลือกอาหารสำหรับลูกแมวเพราะสูตรอาหารสำหรับลูกแมวโดยเฉพาะนั้นประกอบไปด้วยโปรตีนจากสัตว์ระดับพรีเมียมไขมันที่ดีต่อสุขภาพและคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยได้น้อยที่สุดพร้อมเติมสารอาหารให้ครบถ้วนเคล็ดลับการฝึกลูกแมวสำหรับมือใหม่แมววัยเด็กนั้นเป็นเหมือนลูกบอลเล็กๆที่มีพลังและความอยากรู้อยากเห็นแม้ว่าพวกเขาจะน่ารักแต่พวกเขาก็สร้างปัญหาและบางครั้งพวกเขาก็ทำสิ่งที่ขัดใจคุณได้วิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันไม่ให้ลูกแมวทำลายบ้านของคุณก็คือต้องแน่ใจว่าลูกแมวได้ออกกำลังกายมากพอและนั่นหมายถึงการหาเวลาร่วมเล่นกับน้องแมวการเล่นกับลูกแมวช่วยให้แมวได้ปลดปล่อยพลังงานส่วนเกินและเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณที่จะสานสัมพันธ์กับน้องแมววิธีง่ายๆในการเล่นกับลูกแมวของคุณเตรียมของเล่นเบ็ดตกปลาหรือทำด้วยตัวเองโดยผูกของเล่นชิ้นเล็กๆไว้กับเชือกและไม้เท้าขยับของเล่นไปรอบๆและให้ลูกแมวของคุณไล่ล่ามันใช้ตัวชี้เลเซอร์เพื่อให้ลูกแมวของคุณวิ่งไปรอบๆห้องรวมไปถึงตัวชี้เลเซอร์อัตโนมัติสำหรับช่วงเวลาที่คุณไม่ว่างหรือไม่อยู่บ้านของเล่นชิ้นเล็กๆที่ทำจากผ้ากำมะหยี่ให้ลูกแมวของคุณสามารถเล่นและโยนไปมาวิ่งไล่ได้ลูกบอลเล็กๆให้ลูกแมววิ่งไล่และถ้าลูกบอลส่งเสียงดังได้จะน่าสนใจกว่าดังนั้นให้มองหาลูกบอลเลือกที่มีกระดิ่งอยู่ข้างในนอกจากเล่นกับลูกแมวเพื่อออกกำลังกายแล้วคุณควรใช้เวลาสอนลูกแมวให้เล่นดีๆด้วยก่อนอื่นอย่าปล่อยให้ลูกแมวเล่นกับมือหรือเท้าของคุณเพราะนั่นจะสอนให้น้องรู้ว่าสามารถกัดหรือข่วนคุณได้ประการที่2ตรวจสอบให้แน่ใจว่าลูกแมวของคุณมีของเล่นให้เยอะพอเพื่อที่นิ้วของคุณจะได้ดูน่าดึงดูดน้อยลง
และหากแมวของคุณพยายามจะกัดหรือข่วนมือของคุณให้เอาตุ๊กตามาวางไว้ที่ท้องของน้องแมวแล้วปล่อยให้น้องเล่นตุ๊กตาแทนอีกวิธีในการป้องกันพฤติกรรมที่ไม่ดีของลูกแมวคือการใช้สเปรย์พ่นน้ำหากลูกแมวของคุณทำอะไรบางอย่างที่คุณคิดว่าไม่เหมาะสมให้ฉีดขวดสเปรย์ใส่เร็วๆน้ำจะไม่ทำร้ายลูกแมวของคุณแต่จะทำให้ลูกแมวตกใจมากพอที่จะหยุดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์และอาจป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำอีกเคล็ดลับสุขภาพที่ดีของลูกแมวตัวใหม่แม้ว่าการให้อาหารคุณภาพสูงแก่ลูกแมวของคุณนั้นจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับสุขภาพของลูกแมวที่สามารถทำได้แต่ก็ควรพาน้องแมวไปพบสัตวแพทย์เป็นประจำพาลูกแมวของคุณไปหาสัตวแพทย์ภายใน1 หรือ 2 สัปดาห์หลังจากเริ่มเลี้ยงน้องแมวเพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นฉีดวัคซีนและเรียนรู้แนวทางปฏิบัติด้านสุขภาพพื้นฐานอื่นๆเมื่อคุณพาลูกแมวไปหาสัตวแพทย์เป็นครั้งแรกคุณหมออาจแนะนำให้ถ่ายพยาธิเนื่องจากลูกแมวส่วนใหญ่โดยเฉพาะแมวจรจัดมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อปรสิตในลำไส้จากแม่โชคดีที่การถ่ายพยาธิทำได้ง่ายและได้ผลดีมากนอกจากการถ่ายพยาธิแล้วคุณยังต้องฉีดวัคซีนให้ลูกแมวด้วยให้ลูกแมวของคุณทำหมันหลังจากลูกแมวของคุณได้รับการฉีดวัคซีนแล้วคุณอาจไม่จำเป็นต้องไปพบสัตวแพทย์อีกจนกว่าลูกแมวจะอายุได้6 เดือนซึ่งเป็นช่วงที่สัตวแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำให้ลูกแมวทำหมันการให้ลูกแมวของคุณทำหมันจะให้ผลประโยชน์ดังต่อไปนี้การทำหมันลูกแมวตัวเมียก่อนรอบการสืบพันธุ์ครั้งแรกจะช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งปากมดลูกได้อย่างมากและลดความเสี่ยงของมะเร็งรังไข่ได้อย่างสมบูรณ์การทำหมันลูกแมวตัวผู้จะช่วยลดพฤติกรรมก้าวร้าวและการสร้างอาณาเขตเมื่อโตเต็มวัยตัวเมียที่ยังไม่ได้ทำหมันเมื่อติดสัตว์อาจพยายามหนีออกจากบ้านเพื่อหาคู่ดังนั้นการทำหมันลูกแมวจะช่วยให้ลูกแมวปลอดภัยบางครั้งแมวทั้งตัวผู้และตัวเมียก็มีพฤติกรรมการสเปรย์เพื่อทำเครื่องหมายอาณาเขตของตนการทำหมันอาจช่วยลดพฤติกรรมนี้ได้การทำหมันลูกแมวตัวเมียช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมได้อย่างมากซึ่งทำให้แมวประมาณ 90% ติดเชื้อถึงขั้นเสียชีวิตได้การทำหมันลูกแมวตัวเมียและลูกแมวตัวผู้ช่วยลดความเสี่ยงของการตั้งท้องที่ไม่พึงประสงค์เนื่องจากตัวเมียจะไม่ติดสัตว์และตัวผู้จะไม่สามารถตั้งท้องตัวเมียได้บางบ้านอาจจะทำหมันลูกแมวเมื่อลูกแมวน้ำหนักได้ตั้งแต่1 กิโลกรัมขึ้นไปดังนั้นอย่าเพิ่งคิดว่าคุณจะต้องรอจนกว่าลูกแมวจะอายุ6 เดือนที่จริงแล้วลูกแมวตัวเมียบางตัวอาจมีไข่ได้เร็วดังนั้นควรพูดคุยกับสัตวแพทย์เพื่อปรึกษาว่าเวลาไหนที่เหมาะสำหรับขั้นตอนนี้เมื่อลูกแมวของคุณฉีดวัคซีนและทำหมันแล้วคุณจะต้องไปพบสัตวแพทย์ปีละครั้งหรือ2 ครั้งเพื่อตรวจสุขภาพตามปกติและฉีดวัคซีนเพิ่มสังเกตการเข้าห้องน้ำของลูกแมวของคุณอย่างใกล้ชิดแม้ว่าสัตวแพทย์จะบอกว่าลูกแมวของคุณนั้นสุขภาพดีก็ตามแต่คุณยังต้องติดตามพฤติกรรมของลูกแมวตอนเข้าห้องน้ำอย่างใกล้ชิดลูกแมวตัวน้อยมีความเสี่ยงต่อปรสิตอาการท้องผูกและปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารเป็นพิเศษดังนั้นคุณจึงต้องแน่ใจว่าพวกน้องสามารถถ่ายอุจจาระได้ตามปกติเมื่อลูกแมวอายุได้ประมาณ1 เดือนพวกเขาจะสามารถควบคุมการขับถ่ายของตัวเองได้และเริ่มใช้กระบะทรายได้ด้วยตัวเองลูกแมวมักจะไปวันละครั้งหรือ2 ครั้งทั้งนี้อาจจะขับถ่ายบ่อยขึ้นแต่ก็เป็นเรื่องปกติเช่นกันอุจจาระของลูกแมวควรจะค่อนข้างแน่นโดยมีความหนาเท่ากับยาสีฟันเป็นอย่างน้อยสีของมันมีตั้งแต่สีน้ำตาลเหลืองซึ่งพบได้ทั่วไปในลูกแมวที่ยังไม่หย่านมไปจนถึงสีน้ำตาลเข้มนอกจากการเรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับความต้องการทางโภชนาการพฤติกรรมและสุขภาพของลูกแมวแล้วยังมีเคล็ดลับและคำแนะนำอื่นๆที่คุณอาจจะพบว่ามีประโยชน์คำแนะนำเพิ่มเติมในการเลี้ยงลูกแมวมีดังนี้จัดเตรียมข้าวของในบ้านของคุณก่อนที่คุณจะพาลูกแมวมาเลี้ยงหมายถึงการกำจัดสิ่งที่เป็นอันตรายเช่นสายไฟต้นไม้ในบ้านที่มีพิษยาและสิ่งของขนาดเล็กสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกแมวของคุณเมื่อคุณพาลูกแมวกลับบ้านโดยคุณจะต้องเก็บแมวไว้ในห้องเล็กๆสักวันหรือ2 วันจนกว่าลูกแมวจะชินกับสิ่งต่างๆแล้วค่อยๆขยายพื้นที่ออกไปหลีกเลี่ยงการทิ้งลูกแมวไว้ตามลำพังนานเกินไปไม่เพียงแต่ลูกแมวของคุณจะรู้สึกเหงาแต่ยังมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหามากขึ้นหากไม่มีใครอยู่ด้วยตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณใช้กระบะทรายและทรายที่ปลอดภัยสำหรับลูกแมวโดยมองหาทรายที่ไม่มีฝุ่นและทำจากวัสดุธรรมชาติซึ่งจะไม่ทำให้อุ้งเท้าที่บอบบางของลูกแมวระคายเคืองจัดเตรียมของเล่นและที่ลับเล็บให้เพียงพอ
หากคุณเตรียมแผ่นลับเล็บและสาวลับเล็บให้ลูกแมว ลูกแมวจะมีโอกาสใช้ลับเล็บแทนการไปลับเล็บกับเฟอร์นิเจอร์ของคุณเริ่มดูแลลูกแมวของคุณแต่เนิ่นๆเพื่อให้ลูกแมวคุ้นเคยกับการกรูมมิ่งโดยใช้เวลาแปรงขนลูกแมว 2-3 นาที สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งและใช้แปรงประเภทต่างๆเพื่อให้ลูกแมวคุ้นเคยกับแปรงเหล่านั้นนอกจากปฏิบัติตามเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้แล้วคุณยังอาจจะต้องพิจารณาฝึกลูกแมวของคุณด้วยเพราะแมวเป็นสัตว์ที่ฉลาดและสามารถฝึกให้ตอบสนองต่อคำสั่งง่ายๆและการโชว์ต่างๆได้หากคุณเริ่มต้นแต่เนิ่นๆและใช้อาหารเป็นรางวัลแล้วคุณอาจจะแปลกใจว่าคุณสามารถสอนลูกแมวให้ทำอะไรได้บ้างการเลี้ยงลูกแมวเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและสนุกสนานแม้ว่าจะมาพร้อมกับความท้าทายก็ตามยิ่งคุณเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกแมวก่อนที่คุณจะพาลูกแมวกลับบ้านเท่าไหร่จะเป็นผลดีต่อคุณและลูกแมวอย่างมากดังนั้นขอให้โชคดี